เล่ห์จราชนตอนที่ 24ผลตรวจของอูถงออกมาแล้วลิ่วจือตายแล้วยืนยันไม่ได้ว่าเขาเคยบอกเรื่องอูถงแพ้น้ำหอมฮวาลู่กับใครไหมไปชิ่งขุยจงฟางและหนอนบ่อนไส้ในสาขาเขาอาจรู้วันนั้นคนที่สอบสวนอูถงคือสวีเว่ยหัวเมื่อกี้ตอนอยู่ที่ทางเดินฉันได้กลิ่นอ่อนๆของน้ำหอมฮวาลู่จากตัวเขาฉันไปถามเพื่อนร่วมงานมาสอบวันนี้เขาใช้น้ำหอมฮวาลู่จริงๆสีเว่ยหัวเขาไม่มีทางคิดแผนซับซ้อนแบบนี้ไปทำร้ายอูถงได้ไปคุมตัวสีเว่ยหัวมานายสอบสวนด้วยตัวเองครับตามฉันมารองหัวหน้าเราเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า นายจะไปไหน ผมจะไปปฏิบัติภารกิจหัวหน้าหลิงสั่งมา พูดมา หลิงหานให้ผมสะกดรอยตามอินหงเซินสวัสดีอันนี้เท่าไหร่1 เหมาค่ะ ขอดูหน่อยเธอทำอะไรนะรถลากครับรถลากถูกจับได้แล้วไม่ใช่ต้องเกิดเรื่องแน่เช็ดสะอาดหมดจดเราจะทิ้งร่องรอยนิ้วมือเอาไว้เป็นคนที่ทำอะไรรอบคอบมากจับเลยหัวหน้าหลิงนี่คุณจะไปไหนฮะก่อนที่ฉันจะหมดความอดทนนายตอบคำถามฉันมาตามตรงจะดีกว่าๆครับวันนั้นนายให้สีเว่ยหัวสอบสวนอูถงใช่ไหมใช่ครับงั้นรู้ไหมว่าอูถงแพ้น้ำหอมฮาลู่ก่อนวันนั้นผมไม่รู้เลยครับจะพิสูจน์ยังไงผมพิสูจน์ไม่ได้เมื่อกี้นายได้รับสายตอนอยู่ในห้องทำงานบอกซิว่าเรื่องอะไรคุณถูกจับได้แล้วหวังว่าจะรีบถอนตัวออกมาโดยด่วนนายมีอะไรจะพูดอีกไหมหัวหน้านี่เป็นกับดักที่คนฉลาดวางไว้หลักฐานดูเหมือนจะมัดตัวได้กับข้อสงสัยที่โต้แย้งไม่ได้มีอีก 2-3 จุดเพียงพอทำให้คุณสงสัยผมแต่ความเป็นจริงนอกจากบันทึกเสียงเมื่อกี้ที่พิสูจน์ได้โดยตรงว่าผมเป็นหนอนบ่อนไส้ข้อกล่าวหาอื่นล้วนไม่หนักแน่นพอ2 วันนี้สุยเว่ยหัวใช้น้ำหอมฮวาลู่มีหลายคนรู้เรื่องนี้คนที่ใช้เรื่องนี้เป็นหลักฐานไม่ได้มีแค่ผมฉันไม่อยากฟังเรื่องพวกนี้แค่อยากรู้ว่าทนายถูกจับได้แล้วจะทำยังไงหลบหนีหรือจะยึดสมุดรหัสของอินหงเซินไว้พูดสิผมหักล้างข้อกล่าวหาของคุณโดยตรงไม่ได้แต่พิสูจน์ความบริสุทธิ์ทางอ้อมได้ผมเตรียมเซอร์ไพรส์ให้คุณถ้าใช้อย่างเหมาะสมก็อาจกำจัดเครือข่ายสายลับญี่ปุ่นในฉางซาได้ในครั้งเดียวก่อนหน้านี้ทำไมไม่พูดคุณรู้เหตุผลดีสิ่งที่คุกคามความปลอดภัยยังคงมีอยู่นายคิดว่าตอนนี้ไม่มีสิ่งคุกคามความปลอดภัยอย่างนั้นเหรอความลับนี้รู้แค่เราจะไม่รั่วไหลไม่ต้องห่วงได้
ฉันอยากฟังว่านายจะเซอร์ไพรส์ฉันยังไง ถ้าเซอร์ไพรส์ไม่จริง สิ่งที่นายจะเจอคือกระสุน1 ลูก พาเขาไปห้องสอบสวน มีอะไรอยากพูดกับฉันตามลำพังก็พูดมา หัวหน้า ผมอยากถามคุณเรื่องหนึ่ง ว่ามา เรื่องในวันนี้มีความขัดแย้งอยู่ในตัว ถ้าผมเป็นหนอนบ่อนไส้จริง ๆ คนญี่ปุ่นจะให้คนโทรเข้ามา ถึงห้องทำงานผมอย่างนั้นเหรอเสี่ยงถูกจับได้มาก คนที่โทรมาต่างหากคือกุญแจสำคัญ มีคนวางแผนใส่ร้ายผม คุณคิดยังไง นายนี่มันยอดฝีมือด้านการเล่นลิ้นจริง ผมคิดว่านี่เป็นการให้เหตุผลที่ชัดเจน ผมเชื่อว่าคุณก็เห็นด้วย ไม่อย่างนั้นแค่บันทึกเสียงนั่น คุณก็ยิงผมได้เลย แต่คุณไม่ได้ทำแสดงว่าคุณยังอยากสืบหาความจริง ๆ ฉันเชื่อในข้อสันนิษฐานของมนุษย์ แต่ก็เชื่อในการให้เหตุผลแบบคนธรรมดาหนิงหานฉันรู้จักนายดี นายเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองมาก แต่ก็ด้อยค่าตัวเองเช่นกัน นายชอบควบคุมคนอื่นไว้ในกำมือ ก็เหมือนตอนนี้ทั้งที่นายตกอยู่ในสภาพจนตรอก แต่อาศัยทักษะตัวเองพลิกสถานการณ์ขึ้นมา นายตื่นเต้นมากใช่ไหมก็เพราะนายตื่นเต้น จึงลดการประเมินความเสี่ยงลง ใช่ นายควบคุมสถานการณ์ทั้งหมดได้ นายฉลาดมาก แต่คนอื่นไม่ได้โง่ บอกความจริงกับฉันมา จี้ฟางหัวหน้าแผนกพิสูจน์หลักฐาน ก่อนหน้านี้มีคู่หมั่น แต่แล้วจู่ๆก็เลิกกัน ผมรู้สึกว่ามันแปลกก็เลยตรวจสอบดู สุดท้ายพบว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นคนส่งโทรเลขของจางฟง ผมไม่อยากทำให้แตกตื่น ให้แอบดักฟังคลื่นวิทยุนี่ ผลการตรวจสอบและบันทึกการดักฟังอยู่ในห้องปลอดภัยของผม คุณเคยไปมาแล้ว เสี่ยวเตา นายว่าถ้าวันนั้นฉันกลับไปเร็วกว่านี้ จะช่วยคุณย่ากลับมาได้ไหม ผมคิดว่าคุณนายใหญ่อยากให้คุณจะกลับช้าหน่อย ยิ่งช้ายิ่งดี ถ้าคุณกลับไปตอนนั้น ก็จะเจอเขา เจอกับนักฆ่า เขาไม่มีทางเอาคุณไว้แน่ คุณนายใหญ่รักที่สุดก็คือคุณ ถ้าไม่อยากเห็นคุณเป็นอันตรายแน่นอน นายไม่เข้าใจ นายไม่เข้าใจหรอก คุณชาย รักษาตัวด้วย นายจะไปไหน ตอนนี้คุณรู้สึกแย่ ผมจะไปฆ่าเขาแทนคุณ ต่อให้คุณชายรอนจะตำหนิ ผมเสี่ยวเตาจะรับผิดชอบคนเดียว ไม่เกี่ยวกับคุณ นายฆ่าเขาไม่ได้ ฝีมือการต่อสู้ของนายดีกว่าฉัน แต่สู้ได้แค่คนทั่วไปเซียวเซินบอกฉันว่า สายลับพวกนี้ฝึกแต่ถ้าไม่ตายทั้งนั้น นายไปก็เท่ากับตายเปล่า ไปแล้วไม่กลับ คุณชายใหญ่ไม่เป็นไรครับ ผมไปแล้วไม่คิดว่าจะรอด หุบปาก ฉันขอเตือนนาย ต่อไปอยู่ต่อหน้าฉัน อย่าพูดเลวไหลแบบนี้อีก นายได้ยินไหม อยู่นี่ละ คุณชายใหญ่ คุณชายใหญ่ รีบเข้าไปกินข้าวครับ ผมเพิ่งตกปลามาได้ มีตุ๋นน้ำแดง มีแบบนึ่งด้วย เราเคย ขอบคุณนะครับ ที่ช่วงนี้คุณดูแลพวกเราเนอะ เฮ้ย เราหยางส่งพวกนายมา เพื่อนของเขาก็คือเพื่อนของฉัน อย่าเกรงใจกันนะคุณชายใหญ่ เร็วเข้าเถอะ ผมอุ่นเหล้าเหลืองเอาไว้แล้ว ได้ กินข้าว หมักมาตั้ง 30 ปี มีเยอะไหม เยอะสิ คุณพูดเองนะ
รองหัวหน้า นั่งสิ คิดไม่ถึงว่าลิงหานยังเหลือทางรอดไว้ ก่อนที่คนอย่างเขาจะทำอะไรต้องเหลือทางรอดไว้แน่ นี่ไม่ใช่เรื่องแปลก คนที่โทรหาลิงหานนายไม่คิดจะบอกฉันเหรอว่าเป็นใคร นอกจากผมจะจับตัวหลิงหานได้ ผมไม่พูดอะไรทั้งนั้น ตอนนี้เราควรคิดว่าขั้นตอนต่อไปจะทำยังไง สถานีวิทยุของศัตรูนั่น ฉันว่าเอามาเป็นหลักฐานได้ ลิงหานใจแข็ง ครั้งนี้เขาถึงกับยอมเสียลูกน้องไปส่วนหนึ่ง แต่ว่าเขาน่าจะคิดว่าจะพูดกับคนญี่ปุ่นยังไงนี่เป็นปัญหา ดังนั้นขั้นต่อไป เขาต้องเคลื่อนไหวอีกแน่ ฉันคิดว่าสถานีวิทยุนั่นมีค่าแค่ไหน ถ้ามันเป็นแค่สถานีวิทยุช่วยเหลือ ทุกอย่างที่เราทำไปก็อาจเสียเปล่า ดังนั้น สวัสดีค่ะ หวนเย่หมิงล่ะ หัวหน้าเพิ่งออกไป หัวหน้าหวินมีธุระอะไรคะ เขาไปไหน ฉันมีเรื่องด่วนอยากคุยด้วย เขารับโทรศัพท์แล้วออกไปเลย ไม่ได้บอกว่าไปไหนค่ะ เลขาอู ผมเอง สะดวกคุยไหม สะดวกคุณว่ามาเลย 2-3 วันนี้ส่งคนตามหลิงหานไหม ให้ตามแล้ว แต่เขาระวังตัว คนของเรามักถูกเขาสลัดทิ้ง แต่ว่าผมได้พิกัดมาประมาณหนึ่ง อยู่ที่ไหน ถนนเสี่ยงหยางนายไปไหนมา เราหัวหน้า คุณรีบกลับไปที่สาขาเดี๋ยวนี้ ช่วยตรวจสอบโทรศัพท์ด่วน เรื่องด่วนมากเหรอ เรื่องคอขาดบาดตายหวนเย่หมิงอาจมีอันตราย หลิงหานบอกเรื่องสถานีวิทยุศัตรูเคอจิ้งผิงต้องสืบต่อแน่ แต่หลิงหานกับจูเหอต่างก็สงสัย ถ้าเคอจิ้งผิงจะวางแผนอะไร ไม่แค่ไม่ให้พวกเขาเข้ามายุ่ง หัวหน้าแผนกคนอื่นๆ เขาก็ไม่มีทางไว้ใจแน่ คนเดียวที่เขาเชื่อใจ และเก่งพอที่จะทำภารกิจให้สำเร็จคือหวนเย่หมิง เรื่องด่วนตอนนี้คือหาหวนเย่หมิงให้เจอ แต่ห้องปลอดภัยของหลิงหานอยู่ไหนกันแน่ อาจารย์คะ ปลอดภัยไหม ปลอดภัยค่ะ ฉันจอดรถห่างจากที่นี่ไป2 ถนนแล้วเดินมาค่ะ ฉันแน่ใจว่าไม่มีคนตาม อาจารย์ ภารกิจอะไรคะ สายลับญี่ปุ่นในฉางซาถูกเราจับได้ต่อเนื่อง ตอนนี้น่าจะกำลังคนไม่พอ ก็เลยรายงานต่อเบื้องบน ให้ส่งกำลังคนมามากขึ้น ตอนนี้ยังไม่มีข่าวอะไร คาดว่าอย่างช้าไม่เกินพรุ่งนี้ ดังนั้นเธอต้องอยู่ที่นี่ ถ้ามีข่าวอะไรรีบรายงานฉันทันที ค่ะ ก่อนภารกิจนี้จะจบลง นอกจากฉัน เธอห้ามติดต่อกับใครทั้งนั้น ทำได้ไหม มีปัญหาไหม ไม่มีค่ะ ฉันต้องทำลายเครือข่ายสายลับญี่ปุ่นให้ได้ ที่นี่คือที่ที่เคอจิ้งผิง โทรหาหวนเย่หมิง เลขาอูส่งคนสะกดรอยตามหลิงหาน ถึงหาห้องปลอดภัยของเขาไม่เจอ แต่ก็ได้พิกัดสำคัญอย่างถนนเซี่ยงหยางมาหวินหงเซินใช้ตู้โทรศัพท์กับถนนเซี่ยงหยางเป็นพิกัด แล้วจำกัดพื้นที่คร่าวๆได้ หัวหน้ารีบเรียกหวนเย่หมิงออกไป แสดงว่าสถานการณ์ขับขัน เขาไม่มีทางอ้อมไปไกลเพื่อโทรศัพท์ ห้องปลอดภัยของหลิงหาน น่าจะอยู่ในขอบเขตนี้ ถนนเส้นนี้มีแต่บ้านเก่า เพื่อนบ้านรู้จักกันดีดังนั้นหลิงหานไม่มีทางสร้างห้องปลอดภัยไว้ที่นี่ นี่คือห้องโรงเรียนตำรวจธนาคารที่นี่ก็ไม่ได้ คนพลุกพล่านเกินไป ไม่เก็บเป็นความลับไม่ได้ตำรวจหลายคนรู้จักเขา ที่นี่คือย่านการค้า ผู้คนเข้าออกข้อดีคือแฝงตัวได้ไม่สะดุดตา ข้อเสียคือที่นี่ก็เป็นที่รวมตัวของพวกคนที่สืบข่าวด้วยนิสัยของหลิงหานไม่มีทางเสี่ยงอันตรายโดยไม่จำเป็น ที่ไหนก็เหมือนไม่ใช่ ถามทีละบ้านก็คงไม่ได้ ไอ้สารเลวนี่ สร้างห้องปลอดภัยไว้ที่ไหนนะ หลิงหานมี2 บุคลิก เขาทั้งระวัง
และกล้าเสี่ยงอย่างที่คนส่วนใหญ่ไม่กล้า ดังนั้นด้านหนึ่งเขาจัดการหนังสือในบ้านแบบไม่มีช่องโหว่อีกด้านหนึ่งเขามีหนังสือเล่มหนึ่งเหมือนกับของเหวินเย่หมิง หนังสือเล่มนี้ก็ไม่มีช่องโหว่แต่ในสายตาคนฉลาดแล้ว การมีหนังสือเล่มนี้ก็คือช่องโหว่ถ้าตามสืบต่อไปจะต้องขุดคุยความลับเขาได้แน่ นี่คือจุดอ่อนของเขา เขาทะนงตัว เชื่อมั่นว่าฉลาดกว่าคนอื่น เพราะงั้นบางครั้งเขาจะเสี่ยงในสิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่กล้า ในที่ที่ดูเป็นไปไม่ได้นี้ ต้องมีที่ที่เสี่ยงที่สุด แต่เป็นที่ที่ปลอดภัยที่สุด ที่นั่นแหละเดิมทีเป็นจุดศูนย์รวมธนาคารใหญ่หลายแห่ง หลังจากไฟไหม้รัฐบาลก็ควบรวมธนาคารทั้งหมด แล้วสร้างธนาคารหูหนานแห่งใหม่ ก่อนไฟไหม้หนึ่งในธนาคารกำลังขยายคลังใต้ดินขนาดเล็กลับๆคลังนี้เป็นของข้าราชการระดับสูงเพราะเขาทำงานพลาดเลยถูกเหลาเจียงยิงตาย ผู้ดูแลการก่อสร้างถูกไฟคอกตายไปแล้วคลังเล็กแห่งนี้จึงกลายเป็นความลับ ใคร ผมเอง คุณมาได้ยังไง หัวหน้าให้มาเหรอ คุณมาเองเหรอ คิดจะทำอะไรอะ บอกภารกิจของคุณมา ฉันไม่บอก เว้นแต่หัวหน้าให้บอก ฉันต้องเก็บเป็นความลับกับทุกคนนี่คือกฎ คุณรู้ไหมว่า ตอนรับภารกิจนี้หมายถึงคุณเอาตัวเองพุ่งเข้าหาปากกระบอกปืน ตอนหลิงหานบอกเรื่องสถานีวิทยุในนี้ ก็ตัดสินใจส่งคุณไป เพื่อให้คนญี่ปุ่นลดความโกรธลง เขารู้ดี สถานการณ์แบบนี้ หัวหน้าไว้ใจคุณคนเดียว ผมบอกคุณว่ายังไง ฉันรู้ ถ้าโชคร้ายฉันก็ไม่ได้กลับมา ห้ามพูดเหลวไหล ต่อให้มีอันตราย ต่อให้ไปแล้วไม่กลับ ต่อให้ต้องแบกรับชื่อเสียงที่ไม่เป็นธรรมก็ต้องทำภารกิจนี้ให้สำเร็จ นี่เป็นคำสาบานของฉัน มีค่ายิ่งกว่าชีวิตฉัน ฉันไม่มีทางทิ้งมัน คุณก็เข้าใจดี และผมล่ะหวนเย่หมิง ฟังฉันพูดให้จบก่อน เมื่อก่อนตอนหัวหน้ามอบหมายภารกิจให้ ฉันจะรู้สึกตื่นเต้นมาก แต่ว่าเมื่อกี้ ตอนหัวหน้าออกคำสั่งกับฉันกลับคิดว่า น่าเสียดายจัง ที่ไม่ได้บอกลาเขา คุณรู้ไหม คนในสาขาแอบพูดกันว่าคุณไม่ใช่ผู้หญิง คุณเลือดเย็น ไม่เคยหัวเราะ ชื่อจริงของฉัน คือหวนเหยียนจือ 10 ปีแล้ว ฉันไม่อนุญาตให้ตัวเองอ่อนแอ ฉันห้ามมีจุดอ่อน ห้ามมีบ่วง แบบนี้ถึงจะทำภารกิจให้สำเร็จอย่างหมดห่วง ตอนนี้ ฉันยอมให้ตัวเองอ่อนแอ5 นาที ยอมรับความรู้สึกที่มีต่อคุณ ยอมรับว่าความศรัทธาเคยสั่นคลอน ยอมรับว่าฉันเคย จินตนาการว่าเป็นผู้หญิงของคุณ พอ5 นาทีนี้หมดลง ฉันจะทำตามคำสาบานในตอนแรกของฉัน คุณไปเถอะ ฉันจะไม่บอกอะไรคุณ ฉันต้องทำงานนี้ให้สำเร็จ
ก็มีภารกิจที่ต้องทำให้สำเร็จ ภารกิจที่จะไม่เปลี่ยนทั้งชีวิต ก็คืออยู่กับคุณตลอดไป คอยปกป้องคุณ ไม่ว่าจะมีอันตรายแค่ไหน ผมจะปกป้องคุณ ผมมาแล้ว ก็ไม่มีทางยอมแพ้ ผมจะทำงานนี้ให้สำเร็จกับคุณ ไม่ว่าจะอันตรายแค่ไหน ต่อให้ต้องตายด้วยปืนศัตรู ผมก็หวังว่า จะได้อยู่เคียงข้างคุณ จับมือคนตายด้วยกัน พูดมา ผมมีความแค้นกับหลิงหานและคนญี่ปุ่นเบื้องหลังเขา ผมต้องเข้าร่วมภารกิจนี้ วินหงเซินฉันจะบอกให้ ต่อให้นายรู้เนื้อหาที่บันทึกเสียง ฉันก็ไม่จำเป็นต้องใช้นาย ฉันขังนายไว้ได้ ให้ยิงนายก็ยังทำได้ อีกเดี๋ยวหัวหน้ามาแล้ว เห็นผมจะต้องโกรธมาก เขาจะพูดอะไร จะทำอะไร คุณก็ต้องไม่พูด ดูอยู่ข้างๆก็พอ หัวหน้า นี่ไม่ใช่ทางที่ดีที่สุด สถานการณ์ตอนนี้หนอนบอนไส้คือปริศนา คุณยังเชื่อใจใครได้อีก โดยเฉพาะในภารกิจนี้ งานที่สำคัญที่สุดคือทำได้แค่คนที่คุณเชื่อใจที่สุดไปทำ แค่เหวินเย่หมิงทำอะไรไม่ทันแน่ นายคิดว่าฉันเชื่อใจนายเหรอ ๆ เรื่องที่ผมรู้ แต่นอกจากเหวินเย่หมิง ผมเป็นตัวเลือกที่เหมาะที่สุด เพราะผมเกลียดคนญี่ปุ่นที่สุด ผมจะแก้แค้นโดยไม่สนว่าต้องแลกอะไร ผมจะไม่มีทางเปิดเผยความลับ และจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อทำภารกิจให้สำเร็จ ได้ นายบอกว่าวันนี้สะกดรอยตามฉัน บอกเส้นทางมาสิ คุณออกจากสาขาไปทางถนนใหญ่ ขับจนถึงกลางเมืองและเปลี่ยนรถที่นั่น เลี้ยวเข้าถนนเส้นเล็กๆ จากถนนหงชิง แล้วก็จอดรถจากที่โรงงานล้างห่างออกไปจาก 2 กิโลเมตร จากตรงนั้นคุณนั่งรถลาก ไปลงแถวกองบังคับการตำรวจ นายนี่เจ้าเล่ห์จริงๆ หลีกเลี่ยงคำถามสำคัญทั้งหมด เช่น ฉันเปลี่ยนรถตรงไหน ฉันเลี้ยวเข้าถนนเส้นไหนที่เป็นถนนหวงสิง ตอนอยู่หน้ากองบังคับการตำรวจ ฉันลงรถทางซ้ายหรือทางขวา คำถามพวกนี้ผมตอบไม่ได้ คุณเป็นผู้เชี่ยวชาญและเป็นยอดฝีมือ ถ้าเมืองฉางซาคนที่สะกดรอยคุณได้แทบไม่มีเลย ตอนนั้นผมก็คลาดหลายครั้ง เลยขับรถเสี่ยงโชคดู เราไปตามเส้นทางที่อาจจะเป็นไปได้ ถึงหาที่นี่เจอ นายไม่ต้องพูดอ้อมค้อม เรื่องลิงหานวันนี้เกี่ยวข้องกับนายใช่ไหมหืมพูดสิ ผมไม่แค่ชักนำเขา ถ้าหลิงหานไม่มีปัญหา ก็ไม่มีเรื่องอะไรเกิดขึ้น นายอย่าใช้อุบายตื้นๆกับฉัน ลูกไม้ของนายฉันรู้ดี เช้านี้นายไปกองบังคับการตำรวจทำไม เตือนให้รู้ตัว ความจริงคือ แผนของผมสำเร็จแล้ว เขาที่โทรหาลิงหานล่ะ คือมีหลานครับ ถ้าพวกเราอยากจับเขาก็ได้ทุกเมื่อ วินหงเซินฉันจะบอกนายให้ ถ้านายอยากเข้าร่วมภารกิจครั้งนี้ก็เชื่อฟังคำสั่งฉันดีๆ ห้ามตัดสินใจโดยพละการอีก เข้าใจไหม เข้าใจครับ ถ้าไม่มีคำสั่งของฉัน ใครก็ห้ามออกไปจากที่นี่หวนเย่หมิงหวนเย่หมิง ถ้าเขาออกไปโดยพละการ ฉันจะเอาเรื่องเธอ ค่ะ หัวหน้า หลิงหานต้องคิดหาทางแจ้งพวกเขาแน่ คุณคิดจะ ลิงหานเป็นหนอนบ่อนไส้ในสาขาไหม ตอนนี้ยังยืนยันไม่ได้ ถ้าเพราะนายอยากแก้แค้นจนทำให้เสียการใหญ่ ฉันจะไม่ไว้หน้านาย เซียวจางในลิ้นชักห้องทำงานฉันมีหนังสือเจียวจื้อถงเจี้ยนอยู่ ช่วยไปเอามาให้หน่อย ฉันอยากอ่านค่าเวลา ถ้านายไม่วางใจ ก็เอาไปให้หัวหน้าดู แล้วค่อยเอามาให้ฉัน ค
หัวหน้าเรียกผมเหรอ ถ้าฉันเดาไม่ผิดเรื่องของหลิงหานนายกับหวินหงเซินร่วมมือกันแล้วใช่ไหม ใช่ครับหัวหน้า ครั้งนี้ผมกับอินหงเซินร่วมกันจับหนอนบ่อนไส้ วันนี้เขาทำเรื่องบ้าดีเดือดขนาดนี้ นายเห็นด้วยเหรอฮะ ผมตรวจสอบกับหัวหน้าถัง หลังจากพวกเขาออกจากร้านซาลาเปาเฉาจี้เฉาหยวนก็ออกไปข้างนอก โทรไปหาห้องทำงานของจงฟาง จากนั้นจงฟางก็โทรศัพท์ไปที่โรงพยาบาลทหาร เมื่อคืนวินหงเซินมาหาผม และบอกแผนการนี้กับผม ผมคิดว่าลองดูก็ได้เลยแอบดักฟังโทรศัพท์ของจงฟางคำให้การของหัวหน้าถัง บันทึกดักฟังจงฟางอยู่ที่นี่แล้วครับ หัวหน้ากงรีบส่งคนไปจับจงฟางมีหลานและเท่าแก่ร้านซาลาเปาเฉาจี้มาให้หมดเร็วด้วย คนให้ทั่ว พูดมากเท่าแก่คุณออกไปตอนไหน ออกไปตั้งแต่เช้าไม่ได้กลับมาเลยครับ หัวหน้า เข้ามา หัวหน้าคือหัวหน้าหลิงให้ผมไปเอาหนังสือเล่มนี้ที่ห้องทำงานของเขา บอกว่าอยากอ่านค่าเวลา เขาให้ผมเอามาให้คุณตรวจดูก่อน หัวหน้าหลิงหานต้องคิดหาทางแจ้งพวกเขานะ เขาไม่ได้จะเอาหนังสือ แต่เขาหาทางแจ้งพรรคพวก ใครเห็นนายหยิบหนังสือบ้าง เมื่อกี้ตอนผมออกจากห้องทำงานหัวหน้าหลิง มีแค่คนทำความสะอาดทางเดินไปจับคนทำความสะอาดคนนี้มา ครับ คนทำความสะอาดชื่อว่าเสี่ยวจินอายุ 28 ทำที่นี่มา2 ปีก่อน เราไปค้นห้องพักของเขาเจอเงินสดจำนวนมาก จะต้องมากกว่ารายได้ปกติของเขาแน่ เรื่องที่เขามาสาขาพร้อมภารกิจ หรือแปลพักตอนอยู่สาขา ผมตรวจสอบอยู่ คุณดูรูปที่ถ่ายที่นี่หรือยัง ดูแล้วไม่มีปัญหานะทำไม คุณเจอปัญหาเหรอ ทุกอย่างที่นี่รวมรูปพวกนี้ เหมือนหลิงหานจงใจวางไว้ให้พวกเราดู คุณหมายความว่าหลิงหานไม่มีทางเอาความลับที่แท้จริงไว้ที่นี่ ความลับที่แท้จริง ต้องซ่อนไว้ในใจตัวเอง จะให้คนอื่นดูได้ไง สิ่งที่เขาให้ดูเป็นสิ่งที่ไม่สำคัญ และเขาเชื่อมั่นในตัวเองมากว่า ไม่ว่าใครก็ไม่เห็นพิรุธของเขา อย่าขยับ ห้ามขยับ ถอยไป ประธาน ไปครับ ขึ้นรถ ตามไป มาเร็วจีเลย
เป็นไงบ้าง หัวหน้า สัญญาณนั่นขึ้นมาอีกแล้ว จงฟางมีเหรียญเฉาหยวน3 คนนี้ไม่เกี่ยวข้องกับผมเลย วินหงเซินอยากแก้แค้นมาก ใส่ร้ายผม ฉันไม่อยากฟังข้อสันนิษฐานเชิงตรรกะ ฉันอยากได้หลักฐานจริง หัวหน้า ในเมื่อวินหงเซินเห็นกับตาว่ามีหลานโทรหาผมทำไมไม่รีบจับ ๆ ตอบคำถามเมื่อกี้ก่อน ฉันไม่อยากฟังข้อสันนิษฐานเชิงตรรกะ ผมให้หลักฐานไปแล้ว อย่างช้าพรุ่งนี้จะได้ข้อสรุปครับ อธิบายเรื่องเว่ยเสี่ยวจินมา เว่ยเสี่ยวจินทำงานให้ผมจริง แต่ผมแค่ให้เขาช่วยจับตาดูเรื่องคนบางคนในสาขา มีแค่นี้ ถ้าหากเขาเห็นคนไปเอาหนังสือจือจื้อทงเจี้ยนที่ห้องทำงานนาย จากนั้นเขาจะโทรส่งข่าวออกไปพวกนายตกลงกันแบบนี้เอาไว้ใช่ไหม ผมไม่เข้าใจที่คุณพูด ผมแค่อยากอ่านหนังสือ ถูกขังมันน่าเบื่อมาก อ่านหนังสือ รู้ไหมว่านายกับอินหงเซินมีจุดที่เหมือนกันอยู่ ถ้าไม่ถึงวินาทีสุดท้ายก็จะไม่ยอมแพ้ แต่วันนี้เขาเหนือกว่านายนิดหน่อย เขาไม่แค่มอบข้อสันนิษฐานที่สมบูรณ์ให้ฉัน ยังมอบหลักฐานที่สมบูรณ์กับฉันด้วย ส่วนนายทำได้แค่แก้ตัว คุณอดทนรออีกหน่อย หลักฐานของผมอาจอยู่ระหว่างทาง หัวหน้าเรื่องด่วนหัวหน้าสัญญาณนี้เคยปรากฏขึ้นหลายครั้ง ผมถอดรหัสไม่ได้เลยไม่รายงานคุณ วันนี้เกิดเรื่องมากมาย แต่สัญญาณโผล่มา ผมว่าไม่ค่อยปกติ ก่อนสัญญาณนี้ปรากฏมันตรงกับเรื่องที่พวกเราตรวจสอบบ้างไหมไม่ตรงกันเลย แต่ใกล้เคียงมาก ตรวจสอบต่อไปครับ ปฏิบัติการพรุ่งนี้จะต้องสำเร็จ ห้ามล้มเหลว นายบอกว่าเขาส่งข่าวกรองผ่านสุนัขตัวหนึ่งอย่างนั้นเลย เป็นไปได้สูง บ้านสาวพวกนั้นเกือบจะออกนอกเขตชานเมือง พื้นที่ส่วนใหญ่เป็นครอบครัวยากจน ติดตั้งโทรศัพท์ไม่ได้ จะไม่มีทางใช้โทรศัพท์ส่งข่าวกรองได้แน่ อีกอย่างหลังจากที่เขารับข่าวก็ไม่ออกไปไหนเลย มีแค่สุนัขตัวเดียวที่ออกไป จากนั้นราว1 ชั่วโมง สุนัขตัวนั้นก็กลับมา ผู้หญิงคนนี้ฉลาดมาก คิดไม่ถึงว่าจะใช้สุนัขตัวหนึ่งส่งข่าวกลอง เอาอย่างนี้ ภารกิจพรุ่งนี้จะแบ่งออกเป็น2 กลุ่ม กลุ่มหนึ่งจับเธอคนนี้ อีกกลุ่มหนึ่งจับคุณคนนั้น ครับ พรุ่งนี้ตอนเที่ยงวันจะมีรถไฟถึงฉางซา และมีเรือโดยสารมาถึงท่าเรือลำหนึ่ง ปัญหาก็คือเราไม่รู้อะไรเกี่ยวกับคนคนนั้นเลย งมเข็มในมหาสมุทรชัด ผมคิดว่า คุณคนนั้นเป็นชื่อรหัส คนญี่ปุ่นไม่มีทางส่งมาแค่คนเดียว เขาน่าจะเป็นผู้ติดต่อ รายชื่อสมาชิกที่ส่งมาใหม่ น่าจะอยู่ที่ตัวเขา คุณคนนั้นต้องเป็นบุคคลสำคัญ ที่จะใช้ทำลายเครือข่ายสายลับญี่ปุ่นในฉางซา ดังนั้นคนคนนี้จับเขาไว้ ๆ ค่ะ ครับ งั้นหัวหน้า มีหลานกับจงฟางล่ะ หาตัวหมีหลานไม่เจอ จงฟางกับเฉาหยวนถูกระเบิดตาย แม้ศพก็หาไม่เจอ ฉันคิดว่าเรื่องนี้ไม่ปกติค่ะ จงฟางกับเฉาหยวนไม่ได้ตายตั้งแต่แรก คุณหมายความว่า เรื่องทั้งหมดนี้เป็นแค่กับดักต่อเนื่องเหรอ จงฟางกับเฉาหยวนถูกจับได้ เลยคิดหาวิธีทำให้ตัวเองตายไป ถึงจะรอดพ้นสายตาของเราได้ดีขึ้น อีกอย่าง จงฟางตาย แบบนี้ก็จะเตรียมตัวเพื่อรับคุณคนนั้นในวันพรุ่งนี้ได้ดียิ่งขึ้นถูกไหม ถูกต้อง พรุ่งนี้เที่ยงเรือโดยสารฝูหัวที่มาถึงท่าเรือ เป็นของบริษัทขนส่งทางเรือหูหนาน จงฟางมีหุ้นในบริษัทนี้ เมื่อทางสะดวกแบบนี้ เขาก็ส่งคนของตัวเองเข้าบริษัทขนส่งทางเรือกับเรือโดยสารได้ แบบนี้รับรองความปลอดภัยของคนคนนั้น ต่อให้บนเรือเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้น เขาก็ฆ่าคนปิดปากได้ เป็นไปได้สูงว่าคนคนนั้นจะนั่งเรือมา ดูจากภายนอกแล้ว ไม่ว่าคุณคนนั้นจะนั่งเรือหรือนั่งรถไฟมา ก็เป็นไปได้หมด แต่โทรเลขฉบับนี้ส่งให้จงฟาง ตอนคนญี่ปุ่นจัดการเส้นทาง ไม่แค่คำนึงถึงปัญหาความปลอดภัย ความยากในการทำงานของจงฟาง รวมทั้งถ้าเกิดอะไรขึ้นมา พวกเขาจะคิดได้ว่าจะจัดการยังไง ดังนั้นฉันต้องจับ
คุณคนนั้นแบบเป็น ค่ะ ๆเอาละบอกฉันทีสิว่านายรู้ได้ยังไงว่าโจงฟางยังไม่ตาย หัวหน้า ผมเดาครับ เดาเลย คิดว่าฉันจะเชื่อไหม ไม่ว่าคุณจะเชื่อไหมคำตอบนี้ผมเดาจริง ได้ งั้นจะบอกเรื่องที่ฉันเดาให้นายฟัง คนที่จับตัวคนรักของหลีเมี่ยวหานคือนายสินะนายไม่คิดจะบอกข่าวกรองที่รู้ให้ฉันฟังหน่อยเหรอ พ่อหนุ่ม คนที่เก็บความลับมากเกินไป เท้าจะหนักพอถึงตอนสำคัญจะก้าวขาไม่ออกจนตายได้ เข้าใจไหม ๆ ครับ เข้าใจ ถ้าฉันไม่ได้สั่ง ทุกคนนั่งอยู่ที่นี่ ห้ามออกจากห้องประชุม หวนเย่หมิง หัวหน้า เตรียมตัวถึงไหนละ ประจำที่กันหมดเมื่อ 5 นาทีก่อน ไปเถอะ ค่ะ หัวหน้ากง เป้าหมายยังอยู่ที่บ้าน ไม่มีสิ่งผิดปกติ จับตาดูเขาให้ดีเดี๋ยวคอยฟังคำสั่งฉัน ครับ ผลไม้เคลือบน้ำตาล มาดูก่อน บุรี ขายดอกไม้จ้า ขายดอกไม้ ขายดอกไม้จ้า น้องชาย ขอยืมไม้ขีดไฟหน่อย ภารกิจแรกของพวกคุณคือแสดงบทบาทให้ดีเยี่ยม ไม่ต้องสังเกต ขอบใจนะ อย่าทำพฤติกรรมให้คนสงสัย เขาเป็นคนแบบไหนนะ